ความเดินตอนที่แล้วในช่วงเช้าของวันเราไปกันที่หาดบาลเบิร์กสแตรนด์เพื่อไปดูวิวของภูเขาโต๊ะจากระยะไกลจากนั้นเราก็ย้อนกลับเข้าตัวเมืองเพื่อไปยังศาลากลางของเคปทาวน์ดูรูปปั้นเนลสันแมนเดลาข้ามถนนต่อไปที่ Castle of Good Hope และไปต่อกันที่ V&A Waterfront เพื่อไปทานข้าวเที่ยงที่นี่เราไปมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยเดินดูแบบจริงๆจังๆสักทีนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยปิดท้ายด้วยการนั่งเรือไปท่าเรือเพื่อชมวิวแต่มันก็ยังไม่หมดวันอยู่ดีเรายังเหลือเวลายังมีที่อื่นให้เก็บตกอีกในวล็อกนี้มันก็จะมาปิดท้ายวันจริงๆกันที่ Sea Point ซึ่งเป็นหาดแรกๆเลยครับที่เราขับรถผ่านตอนเย็นเมื่อมาถึงตอนนั้นไม่กล้าเดินเนื่องจากรีวิวบอกว่ามันไม่ปลอดภัยที่จะเดินแต่บางทีฝรั่งมันก็วนเวอร์นะครับมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นคนท้องถิ่นนักท่องเที่ยวเดินกันเยอะๆวันนี้เราก็จะมาเดินตอนเย็นแล้วก็ขับรถไปอีกหน่อยเพื่อประหยัดเวลาแล้วไปต่อกันที่หาดคลิปตันนะครับซึ่งเราได้แต่ขับรถผ่านไม่เคยลงไปครับย่านซีพอยต์เป็นหนึ่งในย่านที่เราเล็งโรงแรมไว้แต่อยากได้โรงแรมวิวบ้านตีนเขาและก็เห็นทะเลด้วยที่ซีพอยต์เราเจอแต่ที่พักที่มันติดถนนแม้ว่าจะเห็นทะเลเต็มๆแหละแต่ว่ามันน่าจะเสียงดังด้วยความที่มันติดถนนความชันก็น้อยก็เลยไม่ได้เลือกซึ่งเรามองว่าเราคิดถูกนะแต่ละย่านของเคปทาวน์ลักษณะภูมิประเทศมันต่างกันยังมีในอยู่อย่างซีพอยต์ตั้งอยู่ระหว่างตีนเขาซิกแนลฮิลกับทะเลซึ่งมีความชันขึ้นมาเพียงเล็กน้อยแทบจะเป็นที่ราบทะเลของย่านนี้มีลักษณะเป็นหินแต่ก็มีทรายแซมอยู่บ้างลงเล่นน้ำไม่ได้นะเพราะว่าเต็มไปด้วยสไลด์แล้วก็มีพูลสาธารณะให้บริการอยู่บริเวณริมทะเลทำเป็นโปรเมนาดมีทางเดินและก็สวนสาธารณะริมหาดยาวไปเลยครับถัดไปก็เป็นย่านที่เราเลือกพักโรงแรมแรกก็คือ Bantry Bay ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตีนเขาของ Lions Head กับทะเลมีลักษณะชันมากบริเวณนี้ยิ่งได้ที่พักที่สูงขึ้นไปวิวยิ่งสวยด้วยความต่างระดับของพื้นดินมันทำให้เห็นทั้งวิวบ้านตีนเขาและก็ทะเล 2 in 1เลยย่านนี้ไม่มีถนนติดหาดนะครับเนื่องจากทางลงหาดเป็นหน้าผาสูงชันที่มีที่พักตั้งอยู่บริเวณหน้าผาเป็นตึก10ชั้นเรียงขนาบกับหน้าผายาวไปเลยครับด้านล่างเป็นหาดที่สวยมากไม่มีสาหร่ายและก็เล่นน้ำได้จริงชื่อหาดคลิฟตันก่อนหน้าเรารู้มันมีอยู่นะแต่ว่าไม่คิดว่าจะมาที่นี่นึกไม่ออกว่าสภาพหาดเป็นยังไงไม่เคยเห็นภาพนะครับแต่เมื่อลงไปแล้วอ่ะที่นี่คือหนึ่งในหาดที่น่าจะสวยที่สุดในย่านเมืองของเคปทาวน์ที่ไปมาเลยแล้วใครมาที่นี่ก็ไม่ควรพลาดหาดนี้เรายังจำความรู้สึกแรกได้ครับว่ามาถึงที่เนี่ยแล้วอ่ะเราขับรถผ่านหาดแล้วมันก็จะมีเป็นโพรเมนาดทางเดินริมน้ำครับเราไม่คิดว่าจะมาเดินด้วยซ้ำเพราะว่าจากที่อ่านมามันบอกดูไม่ปลอดภัยแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเดินอยู่แล้วจะมีคนเอามีดมาจี้อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเดินได้ครับผ่านมาหลายวันก็ยังไม่โดนชี้ปล้นอะไรนะครับยังไม่โดนสแกมอะไรด้วยด้านหลังที่เห็นนี้ก็คือสนามเด็กเล่นนะครับในประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่ที่ไปเขาก็จะให้ความสำคัญกับสนามเด็กเล่นแบบนี้มากเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ Queen's Beach นะครับซึ่งมันมีเมฆหนานะครับฟ้ามันก็เลยไม่ใสถ่ายอะไรก็ไม่สวยก็จะขับตามหาดที่เหลือนะครับที่ยังไม่เคยลงไปหา Queen's Beach ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่พักเก่าของเราก็อยู่ประมาณนั้นนะครับบนเขาแต่เราชอบที่ใหม่มากกว่าที่มันอยู่ในคอมเพล็กซ์นะครับมีส่วนกลางแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูนะครับถ้าพรุ่งนี้ตื่นเช้าเราก็มีเวลาจะพาไปดูส่วนกลางของที่พักเรานะครับข้างหลังนี้ก็คือ Shoulder Lock Beach นะครับเป็นหาดหินตามชื่อเลยครับ
ย้ายมาที่คิปตันวิวพอยต์แล้วครับ ตอนแรกเราจะไปคิปตันบีชหรือหาดคิปตันแต่ว่าดูจากแผนที่แล้วรถมันติดมากเลย ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า ลองมาดูจุดชมวิวก่อน ถ้ามันโอเคก็จะลงไปครับ แต่ถ้าไม่ก็จะย้ายไปที่อื่นเลย เดี๋ยวไปดูวิวกันครับ Every beach has always one side, one side. โอ้ด้านหน้าน้ำทะเลสีฟ้าสวยเลยครับ หาดก็ดูสีขาวทรายละเอียดน่าลงไปเล่น แต่ว่าคนเยอะครับ ถ้ารถจะติดด้านหน้าคงจะไม่แปลกเท่าไหร่ กล้องซูมได้นี่นะเดี๋ยวซูมให้ดูสักหน่อยซูมได้แค่นี้ ผมคิดว่าตัวเองค่อนข้างโชคดีนะครับ ได้ที่จอดรถ หาดนี้คนเยอะมาก แล้วมันไม่ได้เป็นหาดที่มีถนนติดอยู่กับหาด เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนหน้าผาขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเวิ้งอ่าว แล้วก็จะมีหินกั้น เป็นเวิ้งอีกทีหนึ่งในอ่าวนั้นนะครับ เราก็แวะที่มันมีที่ว่างจอดรถนะครับ แล้วก็จะเปิดเพลงทำไมเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปที่ใกล้ที่สุดนะครับ ตรงที่จอดรถ อันนี้ก็รถไซส์ซียิ่งนะครับ มีผ่านบ่อยมากกับรถคันนี้ ถ้ามาเที่ยวที่เนี่ยเราไม่มีรถมาส่วนตัวมาเองอันนี้ก็น่าสนนะครับมีรถมานี่นะครับหาดคิปตันที่เรากำลังจะลงไปกัน ตอนนี้แบตในกล้องเหลือน้อยแล้วเหลือแค่ 20% เองน่าจะถ่ายได้ไม่นานนะครับแล้วก็แบตจะหมดแล้วสวยครับนึกถึงภูเก็ตเลยเดี๋ยวต้องลงไปดูใกล้ๆอีกทีนึงมันจะสวยเหมือนที่มองไกลๆหรือเปล่าสองด้านนี่เป็นคิปตันหมดเลยนะครับมันจะแบ่งเป็น1 2 3อันนี้เป็นคิปตัน2นะครับ
ที่ตอนแรกคิดว่ามันจะตัดขาดกันด้วยก้อนหินนะครับแต่ที่จริงมันสามารถเดินไปได้คิปตัน1 2 3ผมแต่งตัวประหลาดมากนะครับวันนี้เพราะว่าใส่แขนยาวขายาวมาหาดเนื่องจากตอนเช้านะแผนว่าจะไป Table Mountain นะแล้วมันขึ้นไม่ได้ก็แต่งตัวแบบนี้แหละเดี๋ยวพาไปดูคลิปตันอื่นกันนะครับมันก็สะอาดอยู่นะครับสะอาดมากด้วยไม่มีเศษขยะเลยส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีคนสร้างขยะก็คือแผงลอยร้านก็เป็นร้านรวมที่มันต้องขออนุญาตตั้งตามกฎหมายนะครับจะไม่มีคนมาเดินเล่ขายของสีน้ำทะเลก็ฟ้าเลยครับแม้ว่าตอนนี้ตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว People are really passing all the way that direction. ด้านหน้าที่จะได้เห็นนี้ก็คือคลิปตัน4นะครับคลิปตันสุดท้ายของหาดคลิปตันนี้แล้วครับเพื่อไม่ให้ดูหน้าประหลาดมากไปกว่านี้ว่าจะเดินกลับแล้วครับทำไมรู้สึกว่าผู้คนเขาแยกกันยังไงก็ไม่รู้นะครับก็จะมีกลุ่มคนขาวกลุ่มคนดำทั้งที่มันเป็นประเทศเดียวกัน ถ้าดูในแบบหนังอเมริกันอะไรพวกนี้นะก็จะมีถึงจะแยกกลุ่มก็จริงแต่ว่าก็จะมีบางพวกที่อยู่ด้วยกันแต่ว่าที่นี่เหมือนแยกกันชัดเจนเลยครับเหมือนอยู่ด้วยกันแต่ว่าเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเย็นแบบเป็นลมเย็นๆนะแม้ลมพัดไม่แรงแต่ว่าความเย็นมันเริ่มมาซึ่งภาคใต้ก็สามารถเย็นได้อย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่บ่อยแต่ว่าที่นี่น่าจะบ่อยอยู่
nagulat ko sabihin. Ahora otra rola y ya vamos. ข้อดีอีกอย่างของที่นี่ก็คือ เวลาถือกล้องไปเนี่ย เหมือนไม่มีคนสนใจนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นอ่ะ จะรู้สึกว่าเหมือนมีคนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา จับจ้องว่าเราจะทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่ที่นี่ไม่ครับ จะถือกล้องยังไงก็ผมไม่มองด้วยซ้ำว่าถือกล้อง แต่อยู่ๆวิ่งมาขโมยเลยหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน พระอาทิตย์น่าจะตกดินไปแล้วนะครับ ไม่ยังไม่ตกก็เหมือนตกแหละเพราะว่ามันเมฆหนาหลบอยู่ใต้เมฆตอนนี้ครับเมื่อกี้อะไรไม่รู้นะฟังไม่ออก เมื่อคู่เจอตำรวจนะครับ มาจับคนเล่ขายของข้างในเป็นแอลกอฮอล์หาดนี้น่าจะห้ามขายของรวมถึงห้ามดื่มแอลกอฮอล์ด้วยมั้งครับ ก็ซีเรียสอยู่นะครับ ไม่ได้แบบปล่อยปละละเลยคืนนี้เป็นอาหารเย็นคืนสุดท้ายที่อยู่ในเคปทาวน์นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องย้ายไปเมืองอื่นแล้วมาดูนะครับว่าเราสั่งอะไรมาบ้างแล้วร้านนี้รอเป็นชั่วโมงมันจะมาแต่พอมาแล้วโอ้โหจานมันใหญ่มากเรามาร้านสเปนมันจะมีทาปาสเป็นจานเล็กๆนะครับหลายๆอย่างคิดว่ามันจะจานเล็กนะครับแต่ดูราคาแล้วมันก็พอสมควรอยู่แต่พอไม่เห็นจานแล้วเข้าใจเลยว่าราคาทำไมมันเท่านั้นเรามานั่งเป็นบาร์ตรงนี้นะครับอันนี้อะไรจำไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นหมู3ชั้นอบนะครับทาโก้ครับแล้วก็อันนี้กุ้งน่าจะเป็นกุ้งกัมบาสนะครับแต่ว่ารูปร่างมันแปลกๆแล้วอันนี้เป็นกะหล่ำทอดครับทั้งหมดได้กิน2คนจะบอกว่ายังไม่หมดนะครับเพิ่งมาอีกจานหนึ่งเป็นซูชิโมเสกโอเคครับคืนนี้ก็ลาวิดีโอนี้ไปก่อนเลยเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ